ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นกากมันกันนะครับตอนขึ้นกากมันเดี๋ยวผมจะฉีดเนี่ยครับสันไลกับโรยปูนขาวก่อนเนี่ยสันไลเราดูโรงเห็ดครับนี่ครับกากมันขึ้นทั้งสองโรงเลยครับเดี๋ยวตอนขึ้นผมจะมาถ่ายให้ดูครับก็เดี๋ยวเราจะมาฉีดสไลด์ก่อนนะครับขั้นตอนฉีดสไลด์ครับเดี๋ยวจะมาโรยปูนขาวกันครับเดี๋ยวเรามาโรยปูนขาวแค่ครึ่งถุงนะครับโรยแค่ครึ่งถุงนะครับครึ่งถุงไว้โรยก่อนก็เดี๋ยวไปดูขึ้นกากมันกันเอาลงนู้นก่อนครับ
ตอนนี้ก็เต็ม2 ถาดล่างนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน2 ถาดบนไปเรื่อยๆนะครับครับก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ1 โลวันนี้ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับตอน1 โลแล้วก็ไปมาลงนี้ต่อ
ครับก็ขึ้นกากมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตบนะครับผมต้องไปกรีดยางก่อนเดี๋ยวผ้าแสลมลงครับก็เดี๋ยววันนี้ปิดผ้าแสลมไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพามาดูการตบกากมันครับสวัสดีครับ